120 บาทขอบคุณค่ะเอ้าพี่ลี่มันไม่เวิร์กอะเพลินผู้ชายสมัยนี้มันก็เล่นตัวอย่างนี้แหละพี่เลิกชอบเถอะเอ๊ะหรือว่าเขาไม่แมนวะพี่อ่อยขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไม่แคร์เลยเฮ้ยอย่าไปว่าเขาดิเขาดีนะพี่ว่าดีเนี่ยนิสัยหรือหน้าตาคะทั้งสองอะดีแบบไม่น่าเชื่อเลยอะว่าพี่จะได้เจอโคตรโชคดีอะอ้าวเหรอแล้วมันหลุดไปถึงพี่ได้ไงล่ะนั่นดิ พี่ก็ถามเขาไปเลยดิว่าเขามีแฟนยังเพลินจ้าถ้าฉันกล้าฉันจะมานั่งอยู่กับแกตรงนี้ทำไมเอางี้ถ้าเกิดพี่ไม่กล้าเดี๋ยวเพลินสืบให้ก็ได้แต่พี่พาเพลินไปชี้ตัวนะเพลินมีที่ของเพลินจะบ้าเหรอจะทำอย่างนั้นได้ไงคนไหนอะพี่ยังไม่เห็นเลยสงสัยยังไม่มามั้งแล้วเขาจะมาแน่หรอมาดิเขาเป็นลูกค้าประจำร้านนี้นะแล้วพี่รู้ได้ไงอะว่าสาขานี้มีหลายสาขาด้วยหรอโทษนะครับขอยิบหนังนิดนึงอ้าวคุณลี่มาเช่าหนังที่นี่เหมือนกันเหรอครับอ๋อเช้าค่ะเช้าใช่ค่ะนี่ใช่นี่น้องข้างบ้านฉันค่ะเพลินนี่คุณลุงค่ะไปเช่าหนังกันเถอะคุณลุงเขาต้องรีบไปทำงานไปก่อนนะคะพี่ทำงานอะไรอะคะทำไมต้องไปตอนดึกๆด้วยอะผมเป็นวิศวกรครับหุยเป็นวิศวกรนี่ก็ต้องเก่งเลขอะดิถ้าอย่างนั้นเนี่ยว่างๆมาช่วยสอนการบ้านเพลินได้ปะเพลินพี่จบบัญชีมาการบ้านเพลินพี่ก็สอนได้ไปก่อนนะคะไปแล้วแล้วพี่ทำงานดึกๆเนี่ยลูกเมียไม่ว่าหรอคะผมยังไม่มีแฟนครับอุ๊ยไม่เชื่อหรอกผู้ชายนะเวลาเจอผู้หญิงน่ารักก็พูดอย่างนี้ทุกคนแหละค่ะเจอผู้หญิงไม่น่ารักผมก็พูดครับนี่หมายถึงใครล่ะคะแล้ววันนี้น้องขาเดฟแฟนเพลินไม่มารับอ่ะจ๊ะนั่นสิไม่น่าทำไมไม่ยอมมาสักทีเฮ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์พี่คะหนูขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะคือจะโทรเข้าเครื่องหนูได้ปะขอบคุณค่ะอยู่นี่เองนึกว่าหายไปไหนโหอย่างกับพวงหลีดหาไม่เจอได้ไงวะเนี่ยงั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนแล้วกันนะครับค่ะพี่ลี่คำว่าลุงสะกดไงนะจะเมมไว้ในเครื่องอะสระเอลอลิงวอแหวน